คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับกดกดครับกดแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Yes.